เมื่อพูดถึงทุ่งหญ้าสเต็ปเชื่อว่าคนส่วนใหญ่มักนึกถึงภาพทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาเป็นดินแดนแห่งชนเผ่าขี่ม้าที่อาศัยอยู่ในกระโจมและย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆตามฤดูกาลแต่จะเป็นอย่างไรถ้าเราบอกว่าท่ามกลางความเวิ้งว้างบนแหลมที่ยื่นออกไปสู่แม่น้ำอีติสทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของคาซัคสถานในปัจจุบันครั้งหนึ่งนั้นเคยมีมหานครขนาดมหึมาตั้งตระหง่านอยู่นี่คือการค้นพบทางโบราณคดีที่กำลังสั่นสะเทือนความเชื่อเดิมอย่างรุนแรงพลิกหน้าประวัติศาสตร์จากดินแดนทางผ่านให้กลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมสุดล้ำยุคเมื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้เผยให้เห็นความลับที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ผืนดินมานานกว่า 3,500 ปีร่วมสำรวจเรื่องราวของเมืองที่สาบสูญการปฏิวัติวิถีชีวิตและปริศนาที่รอการไขคำตอบในเซมิยาก้ามหานครลับซ่อนกลางทุ่งหญ้า 3,500 ปีสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นจากการนำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาช่วยไขปริศนาไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมสอดแนมรุ่นเก่าสมัยสงครามเย็นหรือการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ที่เปรียบเสมือนการทำ CT สแกนให้กับพื้นดินสิ่งที่ปรากฏขึ้นบนจอมอนิเตอร์ทำให้นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่าง UCL และทีมงานข้ามชาติต้องตกตะลึงเดิมทีนักโบราณคดีเคยประเมินขนาดของแหล่งโบราณคดีที่ชื่อว่าเซมิยาก้าไว้ที่ประมาณ40เฮกตาร์หรือราว250ไร่ซึ่งก็นับว่าใหญ่มากแล้วสำหรับชุมชนในยุคนั้นแต่ข้อมูลใหม่ระบุชัดเจนว่าขนาดที่แท้จริงของเมืองนี้กว้างใหญ่ไพศาลถึง140เฮกตาร์หรือประมาณ875ไร่เพื่อให้เห็นภาพความยิ่งใหญ่ลองจินตนาการถึงสนามฟุตบอลมาตรฐานจำนวน260สนามมาวางต่อกันนั่นคืออาณาเขตของเซมิยาก้าซึ่งทำให้ที่นี่นั้นกลายเป็นแหล่งตั้งถิ่นฐานยุคสมฤทธิ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในภูมิภาคนี้และใหญ่กว่าชุมชนอื่นๆในยุคเดียวกันถึง4เท่าดังนั้นเดิมที่เชื่อกันว่าผู้คนในแถบนี้เป็นเพียงกลุ่มกึ่งเร่ร่อนที่อาศัยอยู่แค่ในค่ายพักแรมชั่วคราวการค้นพบนี้จึงทลายกำแพงความเชื่อเดิมจนหมดสิ้นสิ่งที่หลงเหลืออยู่บนพื้นดินไม่ใช่กำแพงหินสูงตระหง่านแบบปราสาทราชวังแต่เป็นร่องรอยคันดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า2แถวยาวขนานกันสูงจากพื้นประมาณ1เมตรซึ่งเมื่อวิเคราะห์ดูแล้วนี่คือฐานรากของบ้านเรือนถาวรที่มีการแบ่งห้องหับซับซ้อนอยู่ภายในความน่าทึ่งไม่ได้อยู่ที่ขนาดเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่การวางผังเมืองบ้านเรือนเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นแบบสเปะสปะหรือขยายตัวตามความต้องการใช้งานแต่มีการจัดวางในรูปแบบที่นักวิชาการเรียกว่าเร็กทิลิเนียหรือผังเมืองเชิงเส้นตรงที่แม่นยำสิ่งนี้สะท้อนว่าเซมิยาก้าไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เกิดจากการวางแผนจากส่วนกลางที่มีอำนาจในการสั่งการและระดมทรัพยากรมาสร้างเมืองที่ใจกลางของเมืองยังพบโครงสร้างอาคารปริศนาที่มีขนาดใหญ่กว่าบ้านทั่วไปถึง2เท่าแม้เราจะยังไม่ทราบแน่ชัดว่าคืออะไรอาจจะเป็นพื้นที่ประกอบพิธีกรรมสภาชุมชนหรือที่พำนักของผู้นำแต่การมีอยู่ของสถาปัตยกรรมขนาดมหึมาในตำแหน่งศูนย์กลางเช่นนี้เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของสถาบันทางสังคมและโครงสร้างอำนาจที่ซับซ้อนไม่ต่างจากเมืองใหญ่ในอารยธรรมอื่นๆของโลกยุคโบราณเลยทีเดียวครับคำถามสำคัญคืออะไรคือแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนให้มารวมตัวกันสร้างเมืองกลางทุ่งหญ้าใหญ่แห่งนี้คำตอบอยู่ที่เทคโนโลยีเซมิยาก้าไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัยครับแต่เป็นนิคมอุตสาหกรรมขนาดมหึมาสำหรับการผลิตทองแดงดีบุกซึ่งในยุคสำริดนั้นสำริดดีบุกเปรียบเสมือนวัสดุไฮเทคที่ใช้ทำทุกอย่างตั้งแต่อาวุธเครื่องมือไปจนถึงเครื่องประดับสำหรับชนชั้นสูงจากการวิเคราะห์พบว่าเซมิยาก้าแสดงให้เห็นถึงการใช้เทคนิคการถลุงแบบร่วมถลุงและการเสริมเนื้อซึ่งนี่หมายถึงความเข้าใจในคุณสมบัติทางเคมีของแร่ธาตุหรือวิธีจัดการอุณหภูมิหรือส่วนผสมเพื่อคัดแยกโลหะบริสุทธิ์โ
ดยปริมาณดีบุกในโลหะผสมที่พบนั้นสูงถึง12%โดยน้ำหนักซึ่งแสดงถึงว่ามีการควบคุมคุณภาพการผลิตอย่างชัดเจนและนอกจากนี้ยังไม่พบหลักฐานของบรอนซ์ที่มีส่วนผสมของสารหนูตะกั่วหรือพรวงอยู่เลยซึ่งนั่นแสดงว่าที่นี่รุ่มรวยทางวัตถุดิบเกรดพรีเมียมนั่นเองนักวรรณคดีพบหลักฐานครบวงจรทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองซึ่งถูกจัดสรรเป็นเขตอุตสาหกรรมโดยเฉพาะมีตั้งแต่ก้อนแร่ดิบเบ้าหลอมไปจนถึงเศษตะกรันหรือสแลกที่เป็นของเสียจากการถลุงนี่ไม่ใช่โรงตีเหล็กหลังบ้านเล็กๆแต่ว่าเป็นระบบการผลิตที่ซับซ้อนที่มีการควบคุมคุณภาพและปริมาณเพื่อผูกขาดการผลิตโลหะผสมที่มีมูลค่าสูงนี้ไว้เพียงผู้เดียวในภูมิภาคทำเลที่ตั้งของเมืองนี้ไม่ได้เกิดจากการสุ่มเลือกแต่เป็นการวางหมากทางยุทธศาสตร์ที่เฉียบคมเซมิยากาตั้งอยู่บนแหลมที่ยื่นออกไปมองเห็นแม่น้ำอีติสทางตะวันออกเฉียงเหนือของคาซัคสถานซึ่งเปรียบเสมือนไฮเวย์หรือเส้นทางคมนาคมหลักในยุคโบราณนอกจากจะคุมเส้นทางขนส่งแล้วที่ตั้งนี้ยังอยู่ใกล้กับแหล่งวัตถุดิบสำคัญคือแร่ทองแดงและดีบุกจากเทือกเขาอันไตการผสมผสานระหว่างการเข้าถึงแหล่งแร่และการควบคุมเส้นทางน้ำทำให้เซมิยากากลายเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญซึ่งเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานของยูเรเชียตั้งแต่เอเชียไปจนถึงยุโรปอีกคำถามสำคัญคือเมืองใหญ่ขนาดนี้แล้วใครกันที่เป็นประชากรจากการตรวจสอบเศษเครื่องปั้นดินเผานับหมื่นชิ้นนักวรรณคดีได้เห็นภาพของสังคมพหุวัฒนธรรมหรือ melting pot ขนาดย่อมประชากรหลักคือกลุ่มวัฒนธรรมอเล็กเซเยฟกาซาการีซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เริ่มเปลี่ยนวิถีชีวิตมาตั้งถิ่นฐานถาวรแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเรายังพบร่องรอยของวัฒนธรรมเชอร์คาสคูจากไซบีเรียตะวันตกซึ่งมีวิถีชีวิตแบบกึ่งเร่ร่อนปะปนอยู่ด้วยภาพที่เกิดขึ้นคือการอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยคนเมืองผลิตสินค้าโลหะแลกเปลี่ยนกับวัตถุดิบและผลผลิตจากสัตว์ของกลุ่มคนเร่ร่อนเมืองนี้จึงเป็นศูนย์รวมของผู้คนที่มีวิถีชีวิตต่างกันแต่มาร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยกันหากเปรียบประวัติศาสตร์เป็นเหมือนตุ๊กตาแม่ลูกดกของรัสเซียเซมิยากาก็คือตุ๊กตาตัวล่าสุดชิ้นนอกสุดที่ซ้อนทับอดีตอันยาวนานวัฒนธรรมที่นี่เชื่อมโยงกับกลุ่มอันโดโรโนโวซึ่งเชื่อกันว่าเป็นบรรพบุรุษของกลุ่มผู้พูดภาษาอินโดอิเรเนียนสิ่งที่น่าสนใจคือวิวัฒนาการทางสังคมก่อนหน้านี้ในยุควัฒนธรรมซินทัสตาอำนาจถูกแสดงออกผ่านการทหารและป้อมปราการเช่นเมืองอาคายที่โด่งดังเรื่องของการคิดค้นรถม้าศึกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแต่พอมาถึงยุคเซมิยาการูปแบบอำนาจได้เปลี่ยนไปจากป้อมปราการทหารขนาดเล็กกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่เน้นอำนาจทางเศรษฐกิจพวกเขาไม่ได้รบด้วยรถม้าเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแต่พวกเขารบด้วยการผูกขาดเทคโนโลยีและการผลิตซึ่งสะท้อนความซับซ้อนทางสังคมที่พัฒนาไปอีกขั้นแล้วทำไมมหานครที่รุ่งเรืองขนาดนี้ถึงกลายเป็นเมืองร้างนักวิชาการตั้งข้อสังเกตว่าความล่มสลายอาจเกิดจากความไม่ยั่งยืนของตัวอุตสาหกรรมเองการถลุงโลหะในระดับอุตสาหกรรมต้องใช้เชื้อเพลิงมหาศาลซึ่งก็คือไม้การตัดไม้ทำลายป่าอย่างต่อเนื่องอาจทำให้ทรัพยากรเชื้อเพลิงในพื้นที่หมดไปจนระบบนิเวศพังทลายและไม่สามารถรองรับการผลิตได้อีกต่อไปประกอบกับความเปราะบางของเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกเป็นหลักหากเส้นทางการค้าเปลี่ยนหรือแหล่งแร่หมดลงเมืองทั้งเมืองก็อาจล่มสลายได้ในพริบตาและด้วยวัสดุก่อสร้างที่เป็นดินเมื่อถูกทิ้งร้างมันจึงค่อยๆเลือนหายไปกับสายลมและทุ่งหญ้าจนถึงวันนี้วันที่เรามาค้นพบได้อีกครั้งการค้นพบเซมิยากาได้มอบนิยามใหม่ให้กับคำว่าความเป็นเมืองอาจไม่ได้หมายถึงแค่ที่มีวิหารหินอ่อนหรือพีระมิดแต่หมายถึงชุมชนที่มีการจัดระเบียบมีการแบ่งงานกันทำและมีระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนเครือข่ายระดับโลกนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นภายใต้โครงการวิจัยที่ชื่อว่า Dream Project นักโบราณคดียังคงทำงานอย่างหนักเพื่อขุดค้นเรื่องราวชีวิตจิตวิญญาณและความเชื่อของผู้คนเหล่านี้ไม่แน่ครับว่าใต้ผืนดินอันกว้างใหญ่ของคาซัคสถานอาจยังมีมหานครอีกหลายแห่งที่หลับไหลรอวันที่จะตื่นขึ้นมาเล่าเรื่องราวที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์โลกให้เราฟังได้อีกครั้ง